ช่วง PP Squishy Tag มาทำ Squishy Tag กันนะคะ ก็แท็กนี้นะคะก็เป็นแท็กที่น้องผิงคิดเองอยู่แล้วนะคะ ก็มีชื่อว่า Day in a Week Squishy Tag นะคะ ก็คิดเองก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ Squishy ที่เหมาะกับวันจันทร์นะคะ น้องผิงก็เลือกเป็นชิ้นนี้นะคะขวดนมนะคะ เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยมันควรจะได้กินอะไรที่แบบมีประโยชน์นะคะ ก็เลยเลือกกินนมนะคะนี่นะคะก็จะเป็นขวดนมของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีแท็กด้วยนะด้านหลังนี่นะคะสโลนะนี่นะคะข้อที่2นะคะสกูชี่ที่เหมาะกับวันอังคารนะคะก็จะเป็นนี่นะคะแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองนะคะคือที่มันเหมาะเพราะว่าน้องภูนะคะน้องภูจะทำชาแนลนะคะแคสเกมนะคะก็เดี๋ยวคอยรอติดตามกันด้วยนะคะคือแบบมันสโลว์มากนะวันอังคารก็คงแบบต้องได้ของที่แบบมีพลังงานเยอะอะไรแบบนี้นะคะโลมากนะคะได้รับรางวัลด้วยนะข้อที่3นะคะสกูชี่ที่เหมาะกับวันพุธนะคะก็จะเป็นที่นี้นะคะเป็นเค้กนั่นเองนะคะที่เหมาะกับวันพุธว่าไม่รู้สิมันควรจะเป็นวันที่แบบแฮปปี้อะไรแบบนี้ก็เลยแบบเหมาะกับการกินเค้กข้อที่4นะคะสกูชี่ที่เหมาะกับวันพฤหัสนะคะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะเป็นโลลิปป๊อปนะคะหรือว่าลูกอมนั่นเองสโลว์มากนะกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะข้อที่5นะคะสกูชี่ที่เหมาะกับวันศุกร์นั่นเองนะคะก็จะเป็นชิ้นนี้เลยนี่นะคะเป็นนิตตี้นะเพราะว่าวันศุกร์ก็มีความสุขมาเล่นนิตตี้กันถึงอะไรแบบนี้นะคะแล้วคือมันเป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่ด้วยนะหอมมากเลยคือวันศุกร์จะเป็นแบบวันที่แบบมีความสุขอะไรแบบนี้นะคะก็คิดว่าอย่างนี้ก็จริงๆแหละเพราะว่าวันศุกร์มันคือเป็นวันสุดท้ายที่ต้องเรียนนะคะแล้ววันเสาร์อาทิตย์ก็จะหยุดไม่ต้องทำการบ้านวันศุกร์ไปทำวันเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้ก็คือวันศุกร์เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็จะนอนดึกกันอะไรแบบนี้นะคะเพื่อที่แบบไหนๆก็อยู่ที่อยู่ที่นานๆไปเลยอะไรแบบนี้แล้วพอมันจะมาหนักตอนวันอาทิตย์ข้อที่6นะคะสกูชี่ที่เหมาะกับวันเสาร์นะคะก็จะเป็นชิ้นนี้เลยนะคะนี่นะคะจะเป็นสกูชี่ที่เหมาะกับวันเสาร์นะคือแบบมันเหมาะมากเพราะว่าวันเสาร์นี่แบบควรจะแบบพาแม่ไปกินมาการองอะไรแบบนี้นะคะคือวันเสาร์เป็นวันที่น่ารักอะไรแบบนี้ก็เลยเลือกชิ้นนี้มานะจะเป็นแท็กนะคะเป็นลายเส้นของปีจะให้ดูนะ2016นะคะใครรู้นะคะว่าแรหรือยังก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะและข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็นสกูชี่ที่เหมาะกับวันอาทิตย์นั่นเองนะคะก็จะเป็นชิ้นนี้เลยนะคะเป็นปลาวาฬนะที่เหมาะว่าแบบชวนครอบครัวไปเที่ยวไปดูปลาวาฬกันนะคะแล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่แบบอยากก็คือวันอาทิตย์เลือกกี่ชิ้นก็ได้นะเดี๋ยวมาดูชิ้นนี้กันก่อนนะคะเป็นแพนด้าบันนะคะเพราะว่าก็คือไปสวนสัตว์อะไรเงี้ยเป็นทีมสวนสัตว์แล้วก็ไปดูแพนด้ากันอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูชิ้นนี้กันนะคะเราขอท้าต่อนะคะช่องน้องดาวนะคะ DAAW6568และสกอร์ดาวนะคะก็แล้วก็ขอท้าเพื่อนๆทุกคนที่อยากทำนะคะก็ CR นะคะก็คือน้องผิงเองนะคะDay in a Week Squishy Tag นะคะก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ